วัสดีครับช่องพายเลิฟครับนี่กี้เลนก็มานอนกับพี่เลิฟอีกนะครับมาหลบฝนถ้าวันไหนฝนไม่ตกก็ไม่ได้มาวันไหนฝนตกก็มากัดทหารกันหลังนั่นจากไฟตดดอกอ้าวเดี๋ยวก็เหยียบขากันห้องอีกได้เถอะเบิ่งเด้อฝั่งนี้พี่ดุกก็เล่นอยู่คนเดียวพี่ดุกก็เล่นอยู่ผู้เดียวเล่นทางนี้ก็หยอกกันเก็บรถลุงเก็บออกรถแผนกเก็บขี้ครับ เลินหางเลิฟหางเลยพ่อมูเรียนซ้ำได้ซ้ำนึงก็อ้าปากแล้วเศร้าแหบเริ่มนี่สิร้อยอัตหางหนองเลยเก็บหางในเลิบเอ้ยนั่นน้องเหยียบหางได้หมูเศร้าหรอฮันเลินขาฉีกได้นี่ขนาดมัดบ่ถึงกันได้นี่ถ้ามัดถึงกันนี่จะขนาดไหนถ้ามัดถึงกันมากกว่านี้ก็กลัวมันของกันยายมันของกันพี่น้องครับร้อยทหางได้เอาขาหยากับขาสั่นเอาอย่านอนเด้อเลยเว้ยเดี๋ยวน้องเกียบเอาอีกไหนไปพูดแล้ว
เศร้าแหบวังหนึ่งยืนเล่นละนี่นอนเล่นละบาทนี่ต่างคนต่างนอนละเฮมเบิ้งกล้วยเบิ้งสุกบ่เอาเขามาใส่บาตรหลวงพ่อใหญ่ในหลวงพ่อใหญ่มาแล้วตามกันดังแปะลงหนึ่งเบิ้งกล้วยเด้อเบิ้งกล้วยเบิ้งสุกไปมันมีตัวสุกอยู่กล้วยนั่นแทงไปง่าไปสิออกแกเหลือนออกแล้วไม่รู้ว่างาหรือขนายนะครับเหลือนยังไม่ฟันธงว่าเป็นงาหรือขนายแต่เลิฟไม่เห็นเลยครับมิสซิลีเหลือนแค่ปีกว่าๆนะครับขนายออกแล้วหรืองาออกแล้วแต่ว่าเลิฟยังเลยครับ2 ปีกว่าแล้ว2 ปี 2 เดือนวันนี้ครับวันนี้วันที่18 2 ปี 2 เดือนชายเลิฟนั่นอะไรร้อยอย่างแท่หางน้องเลยนี่เดนี่เพิ่นหอดแยกเลยนี่ที่หอดเท่านั้นเหรอหลวงตามาแล้วครับมาบิณฑบาตทุกมือเลยหลวงพ่อใหญ่ห้าโอ้ยใส่ลบไรเผลอบ่ได้เลยเราเธอนั่นกับน้องด้วยมิกเดินดิไปใส่บาตรเห็นหลวงพ่อใหญ่มาหลวงพ่อใหญ่มีแนวกินบ่หลวงพ่อใหญ่เล่นไม่ใช่เล็บพี่พิมพ์ใส่บาตรครับ
นอนลงคือท้องอึ้งแท้เวลาแม่มาทางพี่ก็หันดากให้เวลาแม่มาทางปุ่นก็หันดากให้ว่าพี่ไผหันหนามาจากเทีย อายกล้องบ่เลินเลินนอนเล่นหรือนอนอีหลีนี่ฮะเมื่อยอะทีหลับหรือยังเลินนอนเล่นหรือนอนอีหลีนี่นั่งไปนั่งหัวกับลูกขึ้น โอ้มือเสียนอนรับเลยเดี๋ยวนี้ว่าที่รับอีหลีตัวน่ะ ย่ามมาขึ้นก็ให้นอนพักกันย่างดิเหยียบหัวน้องเลยครับร้อนลุกขึ้นลุกขึ้นร้อนนอนให้เขาเหยียบหัวอยู่พี่กะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องพายเลิฟเราด้วยนะครับขอบคุณครับ